สุขไม่ได้มีตัวตนแต่ทุกคนต่างก็แสวงหามันเพียงแค่ได้สัมผัสได้รับรู้ได้กลิ่นได้ลิ้มลองและได้เห็นถ้าหากว่าเราพอใจเราก็จะได้พบกับความสุขแต่หากไม่พอใจก็อาจได้พบกับความผิดหวังความทุกข์และความเศร้าแทนซึ่งแต่ละคนนั้นก็มีรูปแบบของความสุขต่างกันออกไปเรื่องราวความสุขของผมนั้นบางส่วนมาจากการได้ออกไปกางเต็นท์ตามสถานที่ต่างๆได้สัมผัสบรรยากาศดีๆได้สูดกลิ่นไอธรรมชาติได้ผ่อนคลายได้กินอาหารฝีมือตัวเองได้พบเพื่อนใหม่พูดไปก็ยาวงั้นไปชมเรื่องราวความสุขของผมกันเลยดีกว่าวันนี้ผมขับรถมาที่อำเภอปากช่องมีจุดหมายปลายทางอยู่ที่ไร่สิริมนตรากะว่าจะมากางเต็นท์อยู่ที่นี่สักคืนซึ่งระยะทางจากถนนมิตรภาพสายเก่าเข้ามาในไร่เนี่ยประมาณ2 กิโลเมตรเป็นถนนลูกรังซึ่งสองข้างทางก็ไม่ค่อยมีบ้านคนสักเท่าไหร่ฉะนั้นผมแนะนำให้เปิด GPS นำทางเข้ามาจะดีกว่าและเมื่อเข้ามาถึงก็สัมผัสได้ถึงความร่มรื่นความเขียวขจีของต้นไม้และสนามหญ้าบรรยากาศดูเงียบสงบมองไปรอบๆก็ยังไม่เห็นมีใครมากางเต็นท์สักเต็นท์เลยเพราะยังไม่เห็นมีใครมากางเต็นท์นี่แหละผมเลยมีเวลาเดินดูพื้นที่ลานทั้งหมดและได้พูดคุยกับเจ้าของลานจึงได้รู้ว่าวันนี้ไม่มีใครจองเข้ามาเลยยกเว้นผมคนเดียวผมจึงเลือกกางอยู่ใต้ร่มไม้ที่ไม่ไกลจากจุดเช็คอินมากนักและคิดว่าตรงเนี้ยน่าจะร่มทั้งวันผมใช้เวลากางเต็นท์จัดของอยู่นานมากเลยประมาณ2 ชั่วโมงได้ทำไปนั่งพักไปฟังเสียงนกร้องไปเลซี่ไปเรื่อยๆโคตรมีความสุขเลยซึ่งแตกต่างกับวันปกติที่ต้องทำทุกอย่างแข่งกับเวลาและอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์จนบางครั้งก็รู้สึกกดดันและก็เครียดมากแต่ก็เข้าใจดีว่าโลกของความเป็นจริงนั้นมันมีการแข่งขันที่สูงมากผู้คนในแต่ละชนชั้นก็มีบทบาทหน้าที่ให้ต้องปฏิบัติตามรูปแบบต่างๆภายใต้กฎกติกาทั้งการกระทำและความคิดฉะนั้นเราควรมีความยืดหยุ่นให้กับชีวิตบ้างสุขทุกข์ปะปนกันไปถึงแม้จะมีความสุขได้แค่ 10% ของความทุกข์แต่อย่างน้อยก็ยังมีสุขบ้างแหละจริงไหมไร่สิริมนตราตั้งอยู่ที่ตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเป็นลานกลางเต็นท์ที่มีบรรยากาศที่เงียบสงบร่มรื่นไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์บางต้นก็กำลังออกดอกออกผลเป็นแหล่งอาหารของบรรดาเจ้านกสายพันธุ์ต่างๆซึ่งเราก็จะได้ยินเสียงพวกมันร้องกันตลอดทั้งวันเลยลักษณะของลานทั้งหมดก็จะเป็นลานหญ้าทั้งหญ้าที่ปลูกและหญ้าที่ขึ้นเองตามธรรมชาติที่มีการตัดแต่งดูแลไว้เป็นอย่างดีพื้นที่ลานก็จะอยู่ติดคลองลำตะคองมีน้ำใสๆเย็นๆให้ลงไปเล่นคลายร้อนริมคลองก็จะมีแคร่ไม้2-3 จุดแต่สภาพไม้ก็เริ่มผุพังแล้วใครจะเดินมานั่งเล่นก็ระวังด้วยนะครับจากลานที่ผมกางอยู่เดินมาตามริมคลองเรื่อยๆก็จะเจอลานหญ้าเขียวๆอีกลานหนึ่งมีต้นไม้อยู่หลายต้นแต่ร่มเงาเนี่ยก็จะเลื่อนไปตามช่วงของเวลานะจึงไม่ได้ร่มทั้งวันต
ต้องลองคำนวณทิศทางของแสงแดดเอาเอง ที่นี่ไม่มีวิวภูเขาไม่มีวิวทะเลสาบแต่จะได้อารมณ์เหมือนกับอยู่ในสวนกลางป่ายิ่งถ้าช่วงฤดูฝนด้วยนะผมว่าลานเนี้ยนะสวยเลยไม่ต้องกังวลเรื่องของกิ่งไม้จะหล่นมาใส่เต็นท์อีกอย่างลานเนี้ยก็ยังอยู่ใกล้ห้องน้ำแล้วก็จุดลงเล่นน้ำอีกด้วยที่นี่เป็นจุดเช็คอินและก็เป็นร้านค้ามีทั้งเครื่องดื่มและก็อาหารตามสั่งใครไม่ถนัดทำอาหารกินเองก็มาฝากท้องไว้กับที่นี่ได้นะผมเองก็สั่งมากินหลายอย่างเลยบอกเลยว่าเด็ดอร่อยจริงๆแต่ถ้าไม่ได้มาวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยแนะนำให้โทรมาสอบถามก่อนว่าครัวเปิดไหมด้านหลังจุดเช็คอินก็จะมีผักสวนครัวอยู่กะเพราพริกผักทั่วๆไปนะขาดเหลืออะไรก็มาขอพี่เจ้าของร้านได้นะจุดลงเล่นน้ำที่ท้ายลานจะมีบันไดเดินลงไปจนถึงลำธารน้ำใสไหลเย็นลึกสุดแค่หัวเข่าเองบรรยากาศดีมากเลยทีเดียวปลาเล็กปลาน้อยก็พากันว่ายทวนน้ำท้าทายกฎของธรรมชาติกันอย่างสนุกสนานโดยหารู้ไม่ว่าชีวิตกำลังแขวนอยู่บนเส้นได้แต่ความท้าทายของฝูงปลาพวกนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญความมุ่งมั่นความพร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งใหม่ๆพร้อมที่จะเติบโตไม่ว่าเป้าหมายจะท้าทายแค่ไหนก็ไม่สามารถหยุดความตั้งใจไว้ได้แม้จะแลกมาด้วยชีวิตก็ตามผมคิดว่าหลายคนได้ผ่านจุดนั้นมาแล้วและได้รับบทเรียนจนตกผลึกกลายเป็นประสบการณ์มาใช้กับการดำเนินชีวิตเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติมากกว่าที่จะฝืนกฎของธรรมชาติบางครั้งอาจจะฝืนได้แต่หากไม่ไหวก็แค่ปล่อยให้มันเป็นไปตามทิศทางของมันเพราะความยืดหยุ่นจะอยู่ได้กับทุกสถานการณ์เมื่อดวงอาทิตย์ตกที่นี่ก็เงียบและมืดสนิทมีเพียงแสงไฟจากตะเกียงแก๊สตะเกียงรั้วและไฟ LED ที่ผมเอามาเปิดทุกดวงเท่าที่มีแล้วเพื่อเพิ่มความสว่างบริเวณเต็นท์มื้อนี้จะย่างเนื้อกินสัก2 ชิ้นแล้วก็จะเข้านอนเร็วหน่อย
ผมตื่นมาตั้งแต่เช้ามืดเพราะเมื่อคืนเนี่ยเข้านอนเร็วได้มานั่งฟังเสียงนกร้องก็เพลินดีผมว่าเป็นลานกลางเต็นท์ที่ค่อนข้างเป็นธรรมชาติมากเลยแหละใครชอบความสงบร่มรื่นผมแนะนำลานนี้เลยเดินมาตรงหน้าจุดเช็คอินมาเจอดอกแคนาร่วงอยู่เต็มพื้นเลยเห็นแล้วก็คิดถึงบรรยากาศในวัยเด็กเหมือนกันนะเพราะแคนานั้นจะออกดอกในช่วงฤดูร้อนของปีเท่านั้นดอกจะบานในช่วงกลางคืนแล้วก็ร่วงในตอนเช้ายายมักจะใช้ผมไปเก็บดอกเป็นประจำเลยในช่วงปิดเทอมกลิ่นดอกแคกับบรรยากาศทุ่งนาเนี่ยจึงโผล่มาจากความทรงจำลึกๆอีกครั้งผมเดินชมบรรยากาศรอบๆลานจนมาถึงจุดที่ลงเล่นน้ำเมื่อวานอีกครั้งแต่เช้าเนี้ยบรรยากาศเงียบกว่าเมื่อวานได้ยินเสียงน้ำไหลรินเบาๆมันช่างดึงดูดให้ผมนั้นต้องเดินลงมาเล่นอีกแล้วมันคงจะไม่สุดถ้าไม่ได้มานั่งจิบกาแฟท่ามกลางลำธารแห่งนี้และทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเรื่องราวความสุขเล็กๆของผมใน2 วัน 1 คืนที่ไร่สิริมนตราถึงแม้จะมีเวลาเพียงแค่2 วันแต่มันก็มากพอสำหรับผมแล้วล่ะเพราะการได้อยู่คนเดียวนั้นเวลา2 วันผมใช้มันไปกับสิ่งที่ผมอยากทำทั้งสิ้นใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่วยกดติดตามช่อง C Camp ได้ทั้งช่องทาง YouTube และแฟนเพจ Facebook กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ